เมืองอูซัวญาในประเทศอาร์เจนตินาดินแดนที่ตั้งอยู่ตอนใต้ปลายสุดของทวีปอเมริกาใต้ถือว่าเป็นเมืองสุดขอบโลกที่เป็นที่รู้จักกันว่าเป็นประตูสู่แอนตาร์กติกาโดยอยู่ห่างจากขั้วโลกใต้เพียง 1,000 กิโลเมตรอูซัวญามีพื้นที่ 9,390 ตารางกิโลเมตรแต่ด้วยภูมิอากาศแบบขั้วโลกทำให้มีประชากรอาศัยอยู่เพียง 80,000 คนเท่านั้นทั้งยังอยู่ใกล้กับช่องแคบเบเกิลที่แยกประเทศอาร์เจนตินาและชิลีออกจากกันซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้อูซัวญาเป็นเมืองที่มีภูมิทัศน์ที่สวยงามมีเสน่ห์ไม่เหมือนใครคลิปนี้อับดุลเฮทูบจะพาทุกคนไปสำรวจเมืองที่ได้ชื่อว่าตั้งอยู่ปลายทางสุดขอบโลกที่เต็มไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจพร้อมทั้งเทศกาลที่มีเสน่ห์น่าค้นหาไม่เหมือนใครไปติดตามกันครับ 1. ประตูสู่ขั้วโลกใต้อเมริกาใต้ทวีปที่ตั้งอยู่ในฝั่งซีกโลกตอนใต้ก่อนที่จะข้ามมหาสมุทรแอนตาร์กติกไปยังขั้วโลกใต้ประกอบไปด้วยประเทศต่างๆไล่ไปตั้งแต่โคลอมเบียเอกวาดอร์บราซิลเปรูโบลิเวียปารากวัยอุรุกวัยชิลีและอาร์เจนตินาเมืองอูซัวญาในอาร์เจนตินานับเป็นเมืองที่เป็นประตูสู่ขั้วโลกใต้มีระยะทางห่างจากขั้วโลกใต้ประมาณ 1,000 กิโลเมตรและยังเป็นเมืองซึ่งผู้ที่ต้องการเดินทางไปยังทวีปแอนตาร์กติกจะแวะเวียนมามากที่สุดโดยคิดเป็น 90% ของนักท่องเที่ยวทั้งหมดที่ไปยังทวีปนี้อูซัวญาเมืองหลวงของรัฐติเอราเดลฟูเอโกในประเทศอาร์เจนตินาตั้งอยู่บนชายฝั่งของช่องแคบบีเกิลโดยมีเทือกเขาแอนดิสที่ปกคลุมไปด้วยหิมะเป็นฉากหลังเมืองขอบโลกนี้มีประชากรอาศัยอยู่ประมาณ 80,000 คนส่วนใหญ่เป็นชาวอาร์เจนตินาแต่ก็มีชาวต่างชาติอาศัยอยู่ด้วยเช่นกันเช่นชาวชิลีอิตาลีและสเปนโดยภาษาหลักที่ใช้กันก็คือภาษาสเปนผู้คนในเมืองอูซัวญาอาศัยอยู่ในสภาพอากาศแบบขั้วโลกมีช่วงฤดูร้อนที่สั้นเพียง3 เดือนได้แก่เดือนธันวาคมไปจนถึงกุมภาพันธ์อุณหภูมิเฉลี่ยประมาณ 10 องศาเซลเซียสส่วนเวลาที่เหลือเกือบทั้งปีราว 9 เดือนตั้งแต่มีนาคมไปจนถึงพฤศจิกายนคือช่วงฤดูหนาวที่ยาวนานที่บางวันอาจจะมีอุณหภูมิลดลงถึง-10 องศาเซลเซียสอูซัวญามีความหมายว่าอ่าวลึกตามภาษาพื้นเมืองของชาวยาฮานซึ่งเป็นชนเผ่าที่อาศัยอยู่ในดินแดนใต้สุดของโลกมาเป็นเวลาหลายพันปีก่อนจะมีการรุกรานจากยุโรปในศตวรรษที่ 19 และ 20ปัจจุบันภาษาพื้นเมืองได้สูญหายไปแล้วหลังจากผู้สืบเชื้อสายชาวยาฮานคนสุดท้ายได้เสียชีวิตลงในปี 2022 2. ประภาคารณจุดสิ้นสุดของโลกในดินแดนปลายโลกอันแสนไกลโพ้นท่ามกลางมหาสมุทรแอนตาร์กติกและขุนเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะมีประภาคารสูงตระหง่านสร้างขึ้นในบริเวณช่องแคบเบเกิลนามว่าซานฮวนเดซันวาเมนโตหรืออีกชื่อเรียกก็คือประภาคารปลายขอบโลกสร้างขึ้นในปี 1884 โดยนาวิกโยธินชาวอาร์เจนตินาชื่อว่าออกุสโต ลาแซเพื่อให้การช่วยเหลือสำหรับการเดินเรือไปบนน่านน้ำที่กว้างใหญ่ในดินแดนห่างไกลและโดดเดี่ยวที่สุดของโลกไม่เพียงแค่เป็นจุดสังเกตการณ์สำคัญในการเดินเรือเท่านั้นประภาคารสุดขอบโลกนี้ได้เป็นแรงบันดาลใจสำคัญให้กับนักเขียนดังอย่างจูลส์เวิร์นในการเขียนนิยายเรื่อง The Lighthouse at the End of the World ที่ได้อธิบายถึงประภาคารแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ปลายสุดของอเมริกาใต้ซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดของโลกอีกด้วย 3. คุกอัลคาทรัสแห่งอาร์เจนตินาก่อนที่เมืองอูซัวญาจะกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญอย่างในปัจจุบันย้อนกลับไปในช่วงต้นศตวรรษที่ 1900 มีนักโทษทหารจำนวนหนึ่งถูกส่งมาที่นี่เพื่อตั้งถิ่นฐานอยู่ทางตอนใต้สุดของประเทศอาร์เจนตินาซึ่งก็คือทางตะวันออกของเมืองอูซัวญาที่ติดกับประเทศชิลีโดยขณะนั้นมีบ้านเรือนอยู่ราว 40 หลังเท่านั้นเหล่านักโทษทหารมีหน้าที่สร้างเรือนจำปูถนนสร้างสะพานเก็บฟืนจากป่ารับผิดชอบงานก่อสร้างต่างๆของเมืองด้วยเหตุนี้จึงมีการสร้างเส้นทางรถไฟปลายโลกขึ้นมาซึ่งปัจจุบันใช้เพื่อนำพานักท่องเที่ยวเดินทางผ่านป่าเขตหนาวและเทือกเขาแอนดิสอันงดงามเจ้าหน้าที่เรือนจำที่เคยประจำการที่คุกแห่งนี้เชื่อว่าท่ามกลางสภาพอากาศที่เลวร้ายหนาวเย็นช่วยฟื้นฟูจิตใจและทำให้นักโทษสงบลงได้และการแหกคุกของนักโทษจะไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนเพราะถึงแม้ว่าพวกเขาจะหลบหนีได้แต่ก็ไม่น่าจะเอาชีวิตรอดจากสภาพภูมิประเทศแถบนี้ได้ในปี 1920 อาชญากรจำนวนมากถูกส่งตัวมายังเรือนจำขอบโลกแห่งนี้
เพื่อรับโทษจำคุกตลอดชีวิตและถูกลงโทษทางวินัยในขณะนั้นเรือนจำมีนักโทษอยู่ราว600คนห้องขังทั้งหมด386ห้องรวมถึงห้องขังนอกสถานที่บางแห่งที่มีไว้สำหรับนักโทษที่ทำงานบริการแก่เมืองอุซัวยาเช่นงานด้านดับเพลิงและไฟฟ้าต่อมาในปี 1947 เรือนจำนี้ก็ปิดตัวลงเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองผู้นำประเทศในขณะนั้นเห็นว่าไม่เหมาะสมที่จะมีเรือนจำตั้งอยู่ในรัฐทางทะเลก่อนจะจัดตั้งฐานทัพเรือขึ้นมาใหม่ในส่วนอื่นของอาร์เจนตินาในเวลาต่อมา 4. เทศกาลแห่งค่ำคืนที่ยาวนานที่สุดในช่วงเดือนมิถุนายนของทุกปีซึ่งเป็นช่วงต้นของฤดูหนาวเมืองอุซัวยาจะกลายเป็นศูนย์กลางของความสนใจจากทั่วโลกมีการจัดเทศกาลประจำปีขึ้นในวันที่ 20-22 มิถุนายนโดยมีไฮไลท์สำคัญคือในวันที่ 21 มิถุนายนซึ่งเป็นวันที่มีช่วงเวลากลางวันสั้นและมีค่ำคืนยาวนานที่สุดในรอบปีหรือมีกลางวันสั้นที่สุดในซีกโลกใต้โดยจะมีแสงแดดสาดส่องเพียง 7 ชั่วโมงเท่านั้นตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็นในช่วงเวลานี้ผู้คนในเมืองอุซัวยาจะแต่งกายด้วยชุดสีสันสดใสสวยงามมีลวดลายพื้นเมืองหรือสัญลักษณ์ของเมืองอุซัวยาสะท้อนถึงความเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นเพื่อเฉลิมฉลองในบรรยากาศที่สนุกสนานเป็นภาพที่น่าประทับใจของการเฉลิมฉลองเทศกาลอันยิ่งใหญ่ณปลายสุดของโลกสำหรับชนพื้นเมืองในอดีตวันที่มีวันที่สั้นที่สุดในปีนี้มีความสำคัญมากเพราะช่วยให้พวกเขาสามารถกำหนดฤดูกาลและเวลาที่เหมาะสมในการเพาะปลูกตลอดจนเก็บเกี่ยวผลผลิตและการล่าสัตว์ได้ 5. เทศกาลวิสกี้อุซัวยาด้วยความงดงามของเมืองอุซัวยาที่โอบล้อมด้วยเทือกเขาแอนดิสสูงชันที่ปกคลุมด้วยหิมะและน้ำทะเลสีฟ้าใสในช่องแคบบีเกิลทำให้มีการริเริ่มจัดเทศกาลวิสกี้ขึ้นที่นี่มีการจัดแสดงวิสกี้และสุราชั้นเลิศจากหลากหลายแบรนด์ทั่วโลกนอกจากนี้ผู้เข้าร่วมงานยังได้พูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญโดยตรงเพื่อเรียนรู้ค้นหาความละเอียดอ่อนและความซับซ้อนในรสชาติของวิสกี้ซึ่งทางเมืองอุซัวยาหวังว่าเทศกาลนี้จะช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวและเปิดประสบการณ์ใหม่ที่ประสานเข้ากับเสน่ห์ของเมืองอุซัวยาได้อย่างน่าประทับใจ